สวัสดีค่ะชื่อรันค่ะเป็นทนายความแต่งงานแล้วค่ะจดทะเบียนแล้วค่ะอยากเป็นทนายตั้งแต่แรกเลยไหมก็คงอยากเป็นทนายตั้งแต่แรกแหละจริงๆตอนเด็กๆก็คือเก่งเรื่องเหมือนแข่งประกวดภาษาอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นความถนัดของรันคือด้วยที่ว่าแม่อยากให้เรามีชีวิตที่ดีก็เลยอยากให้เรามีหน้าที่การงานอาชีพที่มั่นคงดีก็คงอยากให้เราเป็นทนายความแหละอืมอะไรหรอสถานการณ์นี้อะไรที่ทำให้รันรู้สึกยิ้มได้ก็คงได้อยู่ข้างภรรยาในยามที่แบบไม่มีใครต้องทะเลาะกันเลยแล้วก็ได้นอนกอดแฟนมันยากมากนะจริงๆเขาคือความสุขของเราแหละแต่ว่าด้วยแม่ด้วยสถานการณ์ใดๆมันก็เลยทำให้ชีวิตไม่ค่อยราบรื่นหรือสงบสุขเท่าไหร่จริงๆความสัมพันธ์ในครอบครัวมันดีมาตลอดนะคะตอนเด็กๆสนิทกับแม่สนิทกับพ่อสนิทกับแม่แต่จะสนิทกับแม่มากกว่าจนกระทั่งแต่งงานมันก็ไม่เหมือนเดิมซึ่งตอนนี้ก็คือพ่อแม่ก็ยังรักรันแหละแต่ว่ารันแค่มีความอึดอัดเวลาอยู่กับแม่แต่ก็อยู่ได้นะไม่ได้ว่าจะอยู่ไม่ได้ก็คือก็อยู่แบบอึดอัดไปนิดนึงมันเหนื่อยอะเรียกว่าเหนื่อยละกันเหนื่อยจากงานก็ส่วนหนึ่งแล้วก็เหนื่อยกับแม่ก็ส่วนหนึ่งส่วนกับภรรยาตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยทำให้เราคิดว่าการรักคนหนึ่งอะเราก็ไม่อยากให้เห็นแบบไม่อยากเห็นเขาทรมานไม่อยากเห็นเขาไม่มีความสุขเพราะเราก็ดูออกแหละจากคนที่เขาอาจจะน่ารักสดใสตอนยังไม่แต่งอะพอแต่งงานปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าทะเลาะกันบ่อยร้องไห้บ่อยก็ทรงๆแต่ชีวิตรันอะถ้าคนข้างนอกมองเข้ามามันดูเหมือนเพอร์เฟกต์นะแต่พอเราไม่ได้แสดงให้ใครเห็นนะจริงๆข้างในมันก็พังอยู่นะหน้าที่การงานก็ทำได้แหละแต่ถูกลูกน้องไม่ให้เกียรติดินทาอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตแต่งงานเหมือนเราได้แต่งงานกับคนรวยได้ใช้ชีวิตสบายๆแต่ถ้าคนในรู้อะก็จะรู้ว่ามันสาหัสมากเลยกับความสัมพันธ์นี้จริงๆรันอะคิดว่าการที่เราแต่งงานแล้วมันก็คือจุดจบที่สวยแล้วเพราะว่าตอนคบกันอะมันดีตลอดรู้สึกว่านิสัยเข้ากันน้องนินน่ารักแต่พอแต่งงานแล้วมันถึงรู้ว่าจริงๆมันยังมีหลายอย่างที่เราต้องเทคแคร์เราต้องจัดการด้วยแต่ใจจริงคือไม่อยากหย่าใจจริงคือรันน่ะไม่เคยอยากจะหย่าเลยแม่ก็มาว่าแฟนเราแฟนก็มาว่าแม่เราทะเลาะกันซ้ำๆมันก็เลยมีความคิดที่หรือว่าน้องนีน่ะอยากหย่าจริงๆแต่เราก็ยังรักเขานะอยากให้ทุกอย่างมันจบด้วยดีจบด้วยสวยจริงๆอย่างที่บอกว่ารันเป็นคนที่สนิทกับพ่อแม่มากเหมือนพอมีอะไรก็จะบอกแม่ตลอดแล้วรันก็อยู่ในกรอบของแม่มาโดยตลอดนะเหมือนแม่คอยสอนว่าต้องเข้มแข็งต้องเก่งเหมือนเขาปูทางให้เราแล้วมันก็คงเป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจที่รันไม่ไปตามแม่ที่มันเป็นณตอนนี้คือรันคิดว่ามันเป็นเพราะว่ารันไม่เดินตามแผนของแม่มันก็เลยเกิดสถานการณ์ทุกวันนี้ขึ้นแต่ถ้าย้อนกลับไปถามว่ามันมีอะไรแก้ไหมมันไม่น่ามีแล้วเพราะว่าจริงๆความสัมพันธ์มันดีมาโดยตลอดแล้วมันมีแค่หนึ่งข้อที่มันสามารถแก้ได้ก็คือเลิกกับน้องนีนคือรักแฟนก็รักอีกแบบรักแม่ก็รักอีกแบบมันก็คงเป็นอ่านหนังสือให้อยู่เงียบๆสงบรันก็จะอ่านหนังสือการ์ตูนค่ะ ให้สมองได้ผ่อนคลายที่รันชื่นชอบชินจังเป็นห่วง ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นนิสัยของรันอยู่แล้วระหว่างรักหรือถูกรักรันจะเลือกรักค่ะเพราะรันรู้สึกว่าถ้าเป็นเราเลือกที่จะรักไม่รู้ถ้าถูกรักนั่นหมายความว่าเราจะคาดหวังให้เขามารักเรามาแบบอาจจะทำอะไรบางอย่างหรือว่า
กระทำกับเราอะแต่ถ้ารักเราเป็นผู้ให้อะยังไงก็สบายใจกว่าเราเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่เราเป็นคนที่มอบความรักให้เขามันสบายใจกว่าเยอะตอนเด็กๆน่าจะเป็นแม่เป็นคอมฟอร์ตโซนแต่พอโตขึ้นมามันได้เรียนรู้ว่าจริงๆคอมฟอร์ตโซนของเราอะคือคนที่เราไม่ต้องเก่งก็ได้ไม่ต้องเข้มแข็งก็ได้แต่แบบเป็นคนที่สามารถเป็นตัวของตัวเองคิดว่าเป็นน้องนินนะน้องนินเป็นคอมฟอร์ตโซนของรันค่ะเราคิดว่าในมุมมองของเรานะก็อาจจะครึ่งเพราะเราก็ยังคือเราก็ดูแลเอาใจใส่เขาได้ตลอดแหละแต่มันก็ยังเป็นปัญหาที่ทำให้น้องนินเศร้าเสียใจก็คือปัญหาที่บ้านเนาะแต่มันก็ยากพยายามสุดๆแล้วทำไงดีนะทุกคนแนะนำหน่อยค่ะหวังว่ารันจะเรียนรู้แล้วก็แฮปปี้กับชีวิตต่อไปนะคะฝากติดตามชีวิตของรันนะคะในซีรีส์วาดฝันวันวิวาห์ด้วยค่ะมาดูกันว่ารันจะแก้เกมหรือจะจบเกมยังไงดีบ๊ายบายรันจะไม่ให้ใครมาทำร้ายความรู้สึกของภรรยารันรวมถึงแม่ด้วยถ้าฉันรู้ว่าแกแต่งงานกับนางนั่นแล้วเป็นแบบนี้ฉันจะขวางทุกทางได้ยินคำว่ารักของฉันหรือเปล่ารักฉันอยู่ในเสียงกระซิบเรารู้สึกว่าพี่รันสำคัญที่สุดในชีวิตนอกจากครอบครัวแล้วนะคะ มันเหมือนทุกอย่างกำลังจะราบรื่นแต่มันก็ไม่ราบรื่นสักทีไม่รู้ทำไมนะคะเวลาเรารักใครเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นโลกทั้งใบของเราเช่นกันเราก็พร้อมเป็นโลกทั้งใบของคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้ก็คงไม่อยากให้มีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นสวัสดีค่ะทุกคนมารู้จักกับน้องนีนใน9คำถามกันค่ะชื่อนีนพิรชานะคะอาชีพนักธุรกิจค่ะมีร้านอาหารแล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยในเครือแล้วก็สถานะตอนนี้กำลังจะโสดแล้วค่ะก็น่าจะเป็นพี่รันนะคะพี่รันเรารู้สึกว่าพี่รันสำคัญที่สุดในชีวิตนอกจากครอบครัวแล้วนะคะรักกันมากแล้วก็รักพี่ชายด้วยรู้สึกว่าถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีเราในวันนี้นินว่านะคะก็คงไม่มีอะไรจะบอกเป็นพิเศษหรอกก็คือรู้อยู่แล้วว่ารักกันเราซัพพอร์ตกันด้วยการกระทำอยู่แล้วปกติก็ทำงานทุกวันนะคะแต่ว่างานอดิเรกก็คือการได้ใช้เวลากับพี่รันได้ยินคำว่ารักของฉันไหมเธอใช้ความรู้สึกจะรู้ได้จะเข้าห้องนอนค่ะไปเปลี่ยนผ้าปูไม่มีไปวิ่งรอบเดียวพอแต่อย่าให้มีครั้งที่สองด้านอารมณ์ค่ะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่เก็บอารมณ์ไม่เก่งเลยมันเหมือนทุกอย่างกำลังจะราบรื่นแต่มันก็ไม่ราบรื่นสักทีไม่รู้ทำไมนะคะน่าจะเป็นเพราะว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนมันมีปัจจัยรอบๆตัวด้วยเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้นีด้วยนะคะอยากจะบอกว่าเวลาเรารักใครเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นโลกทั้งใบของเรา
เช่นกันเราก็พร้อมเป็นโลกทั้งใบของคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเลือกได้ก็คง ไม่อยากให้มีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น อยากให้แบบมีอะไรก็คุยกัน ช่วยกันแก้ปัญหาไปดีกว่า ไม่แน่ใจอ่ะ คือมันเหมือนจะมีความสุขแต่มันก็ต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบต้องปวดหัวตลอดเวลา ซึ่งแบบไม่ชอบเลย รู้สึกว่าทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย น่าจะเป็นแม่ของพี่รัน คุณแม่เป็นคนที่ค่อนข้างอยากได้อะไรต้องได้ ค่อนข้างเอาแต่ใจ น่าจะเป็นคุณแม่ ทั้งคู่ค่ะ ถ้าเรามีคนที่เรารัก แต่เราไม่ถูกรัก เราก็ดูไม่มีค่าอีก หรือถ้าเราถูกรักอย่างเดียวเราไม่ได้รักเขา เราก็จะมองว่าเขาไม่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งคู่นะ ไม่ใช่แค่กับพี่รันนะคะ ก็คือกับทุกคนเลย เราต้องพร้อมที่จะให้คนอื่นด้วยแล้วก็รับ เราอย่ารับอย่างเดียว เราต้องให้คืนด้วย เมื่อบ้านไม่ใช่คอมฟอร์ตโซนอีกต่อไป เพราะรู้สึกว่าช่วงนี้ถูกระดันเยอะมาก ขอให้ที่ทำงานแล้วกันค่ะ รู้สึกว่าทำงานแล้วลืมโลกได้เยอะดี ไม่มีใครมายุ่งด้วย รู้สึกว่าดีนะคะ แต่อาจจะคือไม่มีใครดี100%หรอก แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองก็มีทำพลาดไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วก็มีเหตุผลนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้นะคะว่านีนจะมีชีวิตต่อไปยังไงในเรื่องนี้ อย่าลืมติดตามนะคะ ซีรีส์วาดฝันวันวิวาห์ฝากด้วยค่ะ ทุกวันศุกร์เวลา 20:30 ที่ช่อง 3 กด 33 ค่ะ เราจะเป็นภรรยาของกันและกันตลอดไปนะ ไม่ต้องพูดนะคะ แค่ฟังเสียงหัวใจพี่ก็พอค่ะ ฉันยอมรับได้นะที่พี่รันชอบผู้หญิง แต่ฉันไม่อยากให้เป็นผู้หญิงคนนี้ ถ้าเลือกเมียไม่ดี ก็ยอมรับมาเถอะว่าเลือกไม่ดี ไม่ดียังไง พี่รันน่ะเขาชอบทำตามคำสั่งเมียจะตาย นี่ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ แกไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับฉัน แม่ไม่มีสิทธิ์จับคู่รันกับคนอื่น รันจะไม่ให้ใครมาทำร้ายความรู้สึกของภรรยารัน รวมถึงแม่ด้วย ถ้าฉันรู้ว่าแกแต่งงานกับนางนั่นแล้วเป็นแบบนี้ ฉันจะขวางทุกทาง ได้ยินคำว่ารักของฉันหรือเปล่า